ทับทิมทับทิมโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทับทิมโอ้ยโอ้ยนะแสดงติทอนเบาๆสิลุงท้องพ่อเธอเพ่นพ่านอยู่ข้างนอกเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวก็จบเหกันหมดละถามข้อหนึ่งนะเธอเกลียดอะไรน้องชายฉันนักหนาเนี่ยฮะโอ้ยน้องชายไหนเดี๋ยววันหลังแนะนำให้รู้จักเป็นไงบ้างอ่ะหายจุกหรือยังก็ดีขึ้นอ่ะแต่ไม่รู้จะเป็นหมันมานะโหนี่เท้าฉันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นซะหน่อยเผาได้ไหมนี่ในโทนนายมาช่วยฉันใช่ไหมงั้นบอกมาเลยว่าแผนเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นนะฉันเนี่ยไม่ใช่ลาดอังกูลอังกาบอะไรนั่นฉันมาช่วยเธอในฐานะโทนเจ้าพญาเข้าใจไหมนายนั่นแหละมันคือลาดอังกูลเพราะว่าฉันไม่เชื่อเรื่องที่นายกับพวกเนี่ยโกหกหลอกลวงคนอื่นหรอกนี่ในโทนถ้าเกิดว่านายช่วยฉันนะฉันสัญญาเลยว่าฉันจะปิดปากเงียบไม่บอกตำรวจแต่ว่านายเนี่ยต้องออกไปจากปากน้ำโพแล้วก็ห้ามกลับมายุ่งกับคนที่ดีอีกเนี่ยก็ดันทุลังแบบนี้เนี่ยเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฉันจะไปแสดงความดีๆกับเธอในฐานะเจ้าสาวของเชนปากน้ำโพให้ฉันร้องเพลงเป็นของขวัญด้วยไหมไหมถ้าเพลง2เพลงได้นะเอาไหมโทนนายนี่มันให้เวลาเธอแค่นับ1-3นะตกลงฉันคือโทนเจ้าพญาหรือลาดอังกูล1 2โอเคฉันเข้าใจผิดเองแหละนายคือโทนเจ้าพญาก็แค่เนี้ยนี่ในโทนทีนี้นายบอกฉันมาได้หรือยังว่าจะช่วยฉันหนีออกไปจากที่นี่ได้ยังไงเดี๋ยวใครบอกว่าฉันจะช่วยเธอออกไปจากที่นี่ฉันมายื่นข้อเสนอให้เธอเนี่ยไม่ต้องหนีไปจากที่นี่และไม่ต้องแต่งงานกับไอเชนด้วยไขกุญแจสิทับทิมเธอมีทางเลือกไม่มากแล้วนะอีกเดี๋ยวพ่อเธอก็จะเข้ามาละตกลงจะเอายังไงโทนฉันไม่เอาด้วยกับแผนของนายหรอกนะแต่ว่านายโทนนายช่วยฉันเถอะนะเดี๋ยวฉันจ้างนายนายบอกมาเลยว่านายอยากเรียกเท่าไหร่ฉันสาบานเลยนะว่าฉันจะไม่ไปยุ่งกับนายอีกแล้วนายจะเป็นไอ้โทนเจ้าพญาหรือนายจะเป็นลาดอังกูลอะไรของนายอ่ะนายก็เป็นไปเลยนะแต่ว่านายช่วยฉันเถอะนะนายโทนเฮ้ยทับทิมทับทิมนายโทนนายคิดเท่าไหร่นายบอกมาเลยจ้างเหรอน่าสนใจจ้างแต่ฉันว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางรอดเดียวของเธอก็คือชื่อโทนเจ้าพระยาปราบวันทาตรงหัวใจให้เสียงร้องนี้ไปสู่ใจท่านเบิกบานรักอย่ามากมายแต่รักให้เนิ่นนานพร้อมจะขับขานกล่อมบรรเลงเพลงจากใจชื่อโทนเจ้าพระยาฝากเอาไว้ในใจเธอให้ฝันถึงละเมอแม้เธออยู่ห่างไกลฟ้าจะมืดดำหนาวจะปวดใจให้โทนเข้าไปเคียงข้าง